สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาฟังเสียงฝนบ้านสมใจที่ตกอยู่นะตกตั้งแต่เมื่อคืนพยากรณ์แม่นมากจริงๆบอกองพอมืดปั๊บตกปุ๊บทั้งคืนเลยมาฟังเสียงกันนะฟังเสียงเอานะผมก็จะเอาหัวบอลต้มว่าจะเอาทำน้ำกะทิบ้างต้มกินเปล่าๆบ้างนะเนี่ยที่ล้างเมื่อวานแล้วให้เพื่อนๆฟังเสียงฝนตกไปด้วยนะคือที่เอาตั้งไว้คือเมื่อวานนี้วันนี้ของกินเยอะนะก็จะเลือกเอาแบบนี้แล้วก็เอาไปล้างใหม่สักทีนึงก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆฟังเสียงฝนไปด้วยก็ไปดูของที่คลุมเมื่อเช้าที่ไปดูมานะปลอดภัยนะปลอดภัยต้องสนใจใช้ผ้าคลุมไว้เรียบร้อยอาจจะเปียกบ้างก็เล็กๆน้อยๆไม่เยอะที่จริงเขาบอกว่าไม่ต้องคลุมหรอกมันเป็นหลังคาแบบเมทัลชีทนะยังไงก็ต้องตักฝนอยู่แล้วแต่ก็อย่างว่าแหละคือของใหม่ไม่อยากให้เปียกก็เลยคลุมเอาไว้เหล็กก็คลุมนะประตูคลุมไว้หมดเลยก็ธรรมดานะของใหม่ก็ต้องเหนือสักหน่อยฟังเสียงเอาจ้ะเดี๋ยวก็จะไปหาหม้อก่อนนะจะไปหาที่ไหนหม้อตั้งอยู่บนหัวนี่เองนี่ไงหม้อก็จะต้มเลือกต้มเพราะฝนตกก็กินยามฝนนี่แหละดีแล้วแบบนี้นะถ้าว่าเป็นยามเดือน7 เดือน 8นะเอาไปปลูกได้เลยนะเพื่อนแต่ที่เผอิญว่ามันปลายปีแล้วมันใกล้แล้งมันขึ้นก็ไม่สวยนะเพราะมันต้องรดน้ำมากเอาต้มกินดีกว่าบ้านเพื่อนฝนไม่ตกนะแต่บ้านถึงไปฝนตกเพราะบางที่เขาก็แรงเลยอยู่ปีนี้อากาศมันก็ไม่ปกติหรอกที่ขุดเมื่อวานนี้ก็เพราะว่าเราฟังพยากรณ์อากาศเอานะว่าฝนมันจะตกถ้าไม่ฝนมันตกเราก็จะออกไปไหนไม่ได้ก็ไปขุดหัวบอลไปหัวบอลเลยหัวเปลือกนะไม่ใช่บอลคันนะเพื่อนๆไอ้นี่มันหัวเปลือกที่มันมีใบเป็นจุดสีม่วงตรงกลางนะไม่ใช่ต้นบอลไม่ใช่ต้นบอลแบบที่เรากินที่มันอะไรอีกต้นบอลหนึ่งมันไม่มีจุดสีม่วงกินไม่ได้นะแต่กินได้แต่ส่วนใหญ่ก็มันไม่เคยกินนะภาคกลางเขาเรียกหัวเผือกก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็เอาหัวเผือกมาต้มกินก่อนดูพออยู่เปล่าๆฟังเสียงฝนไปด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆบ้านสนใจเนี่ยมีก็ต้มประมาณนี้ก่อนต้มเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดนะก็แบ่งต้มได้2 มื้อ2 มื้อแหละเฉพาะหัวเล็กๆแบบนี้นะต้มได้ทั้ง2 มื้อส่วนหัวใหญ่สนใจจะเก็บเอาไว้ทำทีหลังเพื่อนเพราะบางทีสนใจก็อาจจะเอาทอดหรือทำอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าจะกินยังไงนะ
ยังซื้อเครื่องปั่นแล้วถูกแล้วอ่ะชัดได้ข่าวว่าลูกสาวซื้อเครื่องปั่นมาให้อีกแล้วพี่ลูกสาวที่เกียจตำเครื่อง เรื่องปกตินะทุกคนก็ติดสบายแต่สนใจติดอย่างเดียวคือติดเครื่องแกงที่ไม่ต้องซื้อคือสนใจจะไม่ชอบกินเครื่องแกงที่มันซื้อนะมันมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนปกติหรือยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าใจบ้านอยู่ไกลในเมืองนะในการมาหาแต่ละครั้งมันก็ไม่ง่ายก็ไม่แอนตี้นะแต่เราอยู่ในสวนอยู่ในสวนแล้วอยู่ในหมงอะไรว่างั้นแล้วก็จะมีความรู้สึกอะไรที่มันเลยด้ามไกลสักหน่อยนะเพราะว่าเป็นเครื่องปั่นเครื่องบดหรือตำเนี่ยก็ไม่เป็นไรคือมันจะได้รสชาติใหม่ๆจริงๆนะถ้าเรื่องนี้สนใจยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะนั่งไปด้วยกันเช็ดถูไปด้วยมันมีอะไรชื้นๆแฉะแล้วก็เช็ดไปก็นั่งทำเสียงฝนตกให้เพื่อนๆฟังนะเพราะอยู่ในครัวไม่อยากออกไปอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ค่อยสบายหูก็เลยนั่งในครัวดีกว่าฟังเสียงเอา
มันก็ตกหนักไม่แผ่วเลยนะเพื่อนๆวันนี้บ้านผมเลยก็คงจะตกทั้งวันแหละฝนนอนสบายเลยแหละถ้าคู่หมดแล้วก็จะมาทำชิ้นงานต่างๆในการให้ลูกบ้านได้กินนะทำคลิปทำอะไรเพื่อนๆได้ชมด้วยจ้ะและนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจสนใจนะขอบคุณมากๆไว้สุดท้ายก็จะไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยรายนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ